ดีค่ะเด็กๆทุกคน กลับมาพบกับคุณครูกล้าอีกครั้งนะคะ แล้ววันนี้คุณครูกล้าจะพาเด็กๆมาทำศิลปะสร้างสรรค์นั่นก็คือการพับกระดาษค่ะวัสดุอุปกรณ์ง่ายมากเลยค่ะมีแค่นี้เอง 1. กระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะทั้ง4ด้านนี้จะต้องเท่ากันนะคะเด็กๆเตรียมมาทั้งหมด3แผ่นนะคะ 2. ดินสอสำหรับตกแต่งนั่นเองค่ะและกระดาษที่เราจะพับกันวันนี้เราจะพับกันเป็นรูปสัตว์นั่นเองค่ะมีสัตว์อยู่3ชนิดด้วยกันชนิดแรกนั่นก็คือเด็กๆรู้จักกันดีอยู่แล้วเลยนะคะก็คือน้องแมวนะคะตัวที่2คือน้องหมาและตัวที่3คือวาฬนั่นเองค่ะนี่เลยค่ะเจ้าวาฬน้อยแบบนี้เลยเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วเราไปพับกระดาษตัวที่1น้องแมวกันเลยค่ะเอาละค่ะมาถึงตัวแรกกันเลยนะคะน้องแมวนั่นเองให้เด็กๆนำกระดาษมาวางแบบคุณครูเลยนะคะวางแนวนี้ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นให้เด็กพับครึ่งแบบมุมชนมุมนะคะพับขึ้นไปเลยให้มุมตรงนี้ชนกันแล้วก็ค่อยๆรีดตรงนี้ให้เรียบนะคะเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆพับมุมทั้ง2ด้านเนี่ยนะคะ2ด้านนี้พับขึ้นไปทีละด้านนะคะเรามาพับด้านแรกกันก่อนเด็กๆพับตามคุณครูเลยนะคะพับไปแบบนี้ค่ะก็รีดให้เรียบนะคะเสร็จแล้วอันนี้ก็คือเสร็จไปด้านหนึ่งแล้วนะคะต่อมาพับด้านที่2ค่ะแบบคุณครูเลยนะคะแบบนี้พับให้ได้แบบนี้นะคะแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ขั้นตอนต่อมาค่ะเด็กๆพับตรงมุมนี้นะคะสามเหลี่ยมมุมนี้ให้เด็กๆพับลงมาค่ะพับลงมาเลยนะคะแบบนี้ก็รีดให้เรียบค่ะเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆพลิกกลับด้านพลิกกลับด้านเสร็จแล้วจะได้เป็นแบบนี้ค่ะน้องเหมียวโครงร่างน้องเหมียวแต่ว่าจะต้องตกแต่งหน้าตาให้น้องเหมียวก่อนนะคะเด็กๆก็นำดินสอที่เราเตรียมไว้มาวาดตาวาดจมูกวาดปากให้น้องแมวเลยนะคะก็จะได้น้องแมวแล้วแบบนี้ค่ะสำหรับตัวต่อมาน้องหมาค่ะเริ่มกันเลยนะคะให้เด็กๆวางกระดาษในแนวเดียวกันกับคุณครูแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็พับครึ่งแบบมุมชนมุมเช่นเดิมค่ะรีดให้เรียบค่ะต่อมาก็พับมุมทางขวาเล็กน้อยแบบนี้นะคะพับตามคุณครูเลยค่ะก็พับด้านซ้ายแบบนี้เลยค่ะแล้วก็กลับด้านนะคะให้เด็กๆพับมุมตรงที่อยู่ตรงกลางนะคะลงมาเล็กน้อยนะคะแบบนี้แล้วก็กลับด้านก็จะได้เป็นน้องหมาแล้วค่ะแบบนี้นะคะน้องหมาแล้วก็เด็กๆก็เติมตาเติมจมูกเติมปากให้น้องหมาค่ะเสร็จแล้วค่ะน้องหมาของคุณครูตัวสุดท้ายวาฬค่ะเด็กวางกระดาษเหมือนที่คุณครูวางเลยนะคะเสร็จแล้วก็พับครึ่งแบบมุมชนมุมเหมือนเดิมค่ะแบบนี้นะคะพับเสร็จแล้วตัวนี้ให้เด็กๆกางออกนะคะแล้วก็จะเห็นรอยที่เป็นรอยพับนะคะหลังจากนั้นก็ให้เด็กๆพับมุมนี้แล้วก็มุมนี้ทั้งสองเข้ามาหาตรงกลางนะคะพับเข้ามาหาตรงกลางทีละข้างนะคะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลยกรีดนะคะพับแล้วกรีดให้เรียบอีก1ด้านค่ะพับเหมือนกันแล้วก็กรีดให้เรียบนะคะหลังจากนั้นได้เป็นแบบนี้แล้วเราก็จะพับมุมนี้นะคะพับตรงนี้
มุมนี้เข้ามาหาตรงกลางจนถึงกระดาษที่เราพับเอาไว้นะคะแบบนี้เลยเสร็จแล้วเราก็จะพับกึ่งกลางเลยค่ะพับตรงกลางเลยนะคะนี่พับตรงกลางแบบนี้เลยนี่นะคะพับตรงกลางเลยนะคะแบบนี้หลังจากนั้นให้เด็กๆพับปลายแหลมทางด้านนี้ขึ้นไปเล็กน้อยค่ะจะได้เป็นหางของวาฬนั่นเองนะคะเสร็จแล้ววาฬเดี๋ยวเราตกแต่งหน้าตาให้วาฬกันก่อนนะคะเสร็จแล้วค่ะวาฬน้อยของคุณครูกล้าเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเด็กๆพับกระดาษกันทันคุณครูหรือเปล่าคะถ้าเด็กๆพับกระดาษเสร็จแล้วคุณครูกล้าอยากให้เด็กๆถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอสั้นๆนะคะลงมาในไลน์กลุ่มของห้องเรียนเพื่อให้คุณครูแล้วก็เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูกล้าขอลาไปก่อนพบกันครั้งหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ